เคยมีคนถามคุณแบบนี้บ้างไหมคะว่าเสียเงินไปเรียนคอร์สแพงๆทำไมในเมื่ออ่านหนังสือเองก็ได้ของฟรีก็มีให้เรียนเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดครั้งแรกที่นัดถูกถามคำถามนี้เนี่ยนะคะนัดอึ้งไปเลยค่ะเพราะว่าไม่รู้จะเริ่มอธิบายจากตรงไหนดีมันเหมือนคุณไปถามคนชอบฟังเพลงอะว่าไปดูคอนเสิร์ตทำไมในเมื่อมันก็ฟังฟรีผ่านยูทูบก็ได้วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะนัดยังจำตัวเองในฤดูร้อนก่อนที่จะขึ้นชั้นปีที่3ได้อยู่เลยนะคะวันนั้นนัดเดินอยู่ที่ตึกที่คณะค่ะแล้วจู่ๆคำถามหนึ่งเนี่ยมันก็แวบขึ้นมาในหัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่ฉันเรียนภาษาอังกฤษมาแล้วกี่ปีอะแล้วนัดก็เริ่มนับนิ้วนะคะนัดเริ่มเรียนภาษาอังกฤษครั้งแรกตอนอยู่ป.5 ค่ะ นับเวลามาถึงตอนนั้นก็ครบ10 ปีพอดีนัดก็เดี๋ยวนะ grammar ฉันก็ได้12 tense ฉันก็ได้คำศัพท์ฉันก็รู้แต่แล้วทำไมฉันยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อีกล่ะนัดยังจำความคิดในหัวตัวเองวันนั้นได้อยู่เลยนะคะว่าการใช้เวลา10 ปีหมดไปกับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเธอยังทำไม่ได้เนี่ยมันสูญเปล่ามากเลยนะมันเสียเวลามากๆเลยนะ วันนั้นก็เลยรู้สึกว่าโหไม่ไหวละที่ผ่านมาฉันแบบไม่ได้เรื่องเลยก็เลยตั้งใจว่าไม่รู้แหละภายในปีเนี้ยฉันจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้แล้วพอเราชัดเจนกับตัวเองอะว่าเราต้องการอะไรเราจะหมดข้ออ้างค่ะแล้วเราจะลงมือทำสิ่งที่นัดทำก็คือนัดไปโรงเรียนภาษาอังกฤษกับอาจารย์ฝรั่งคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดค่ะโหดประมาณอาจารย์ในเรื่อง Whiplash นะคะแค่ไม่ได้มีการใช้ความรุนแรง ตอนที่เจอกันคาบแรกอะแกก็บอกว่าคุณไม่ต้องเปิดหนังสือเรียนนะที่นี่จะเรียนกันแบบ role play ก็คือบทบาทสมมุติอาจารย์จะให้คุณไปเลือกมาว่าคุณจะสวมบทบาทเป็นคนประเทศอะไรแล้วคุณก็ไปทำกันบ้านมาเลยว่าประเทศเนี้ยมันมีอะไรบ้างสิ่งที่เราจะทำกันในห้องเรียนนี้ก็คืออาจารย์จะตั้งเก้าอี้ไว้หน้าชั้นเรียน2 ตัวแล้วก็นักเรียนทุกคนนั่งเรียงกันเป็นครึ่งวงกลม อาจารย์จะสุ่มใครก็ไม่รู้แหละให้มานั่งเก้าอี้2 ตัวเนี้ยแล้ว2 คนนี้จะต้องคุยกันไปเรื่อยๆจนกว่าอาจารย์จะบอกให้หยุดนะคะซึ่งเราจะไม่มีวันรู้ว่าเพื่อนเราอีกคนน่ะเขาจะถามคำถามอะไรเรามาเรามีหน้าที่กลับบ้านไปนี้จะต้องเตรียมข้อมูลประเทศนั้นให้แน่นของกินการแต่งตัวประวัติศาสตร์คือต้องท่องให้แม่นให้เป๊ะที่สถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาที่คุยกันในชั้นหน้าห้องเนี่ย เราก็จะต้องตั้งใจฟังด้วยว่าเขาพูดอะไรออกมาเพื่อที่เราจะได้ส่งคำถามต่อไปที่น่าสนใจเรื่อยๆขณะเดียวกันเราก็จะต้องตั้งคำถามที่ส่งให้เพื่อนอีกคนได้พูดด้วยเพราะว่าถ้าไม่ได้พูดเยอะๆทั้ง2 คนอาจารย์ก็จะไม่ให้หยุดสักทีนะคะเนี่ยค่ะก็ทำแบบเนี้ยไป4 เดือนจบ1 คอร์สแล้วนัดก็ลงต่ออีกรอบหนึ่งคือเรียนกับอาจารย์คนนี้ทั้งหมด8 เดือน grammar คำศัพท์ที่เรียนกันมาตั้งแต่ประถมคือความรู้พูดภาษาอังกฤษได้คือทักษะไม่กลัวฝรั่งอีกแล้วไม่ต้องคิดเป็นภาษาไทยแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษในหัวอีกแล้วถึงพูดผิด grammar ไปก็ไม่โกรธตัวเองไม่เกลียดตัวเองไม่ท้อแท้ใจอีกแล้วคือ transformation ถ้าเราอยากได้แค่ความรู้นะคะความรู้มีเต็มหนังสือเต็มไปหมดเลยค่ะความรู้มีเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยค่ะแต่นัดในวันนั้นไม่ได้อยากได้ความรู้แล้วไง สิ่งที่นัดอยากได้คือทักษะและ transformation พอเราชัดเจนว่าเราอยากได้อะไรวิธีเลือกอาจารย์ของเราก็จะไม่เหมือนเดิมนัดเลือกยกตัวอย่างภาษาอังกฤษเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นภาพตามได้ไม่ยากนะคะแต่คุณสามารถเปลี่ยนชื่อของสิ่งเนี้ยให้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณสนใจได้เลยไม่ว่าจะเป็นอยากทำเว็บไซต์อยากทำการตลาดออนไลน์อยากเล่นหุ้น อยากเข้าใจเรื่องการจัดการการเงินส่วนบุคคลให้ดีกว่านี้อยากนั่งสมาธิอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงอยากจัดการอารมณ์อยากจัดการความสัมพันธ์ภายในครอบครัวให้ดีกว่านี้ชัดเจนว่าตัวคุณต้องการอะไรความรู้ทักษะหรือ transformation เพราะสิ่งที่คุณต้องจ่ายเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้มามันจ่ายไม่เท่ากันค่ะ เวลาพูดเรื่องสมัครคอร์สเรียนเนี่ยหลายท่านก็จะเป็นกังวลเรื่องเงินนะคะจะต้องถามก่อนเลยว่าคอร์สนี้ราคาเท่าไหร่จริงๆแล้วเรื่องเงินน่ะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นค่ะจุดปล่อยตัวการออกสตาร์ตการเดินทางครั้งใหม่แต่คุณยังไม่ทันได้จ่ายค่าใช้จ่ายจริงๆที่คุณจะต้องจ่ายเพื่อแลกกับการเรียนรู้และเติบโตเลยสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายจริงๆคือเวลาและพลังงานค่ะ
เงินที่เราใช้จ่ายค่าสมัครไปเนี่ยมันคือแค่ค่าบัตรผ่านเข้าประตูเลยค่ะแต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดที่เราเกิดทักษะจุดที่เราเกิด transformation เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราใส่เวลาเราใส่แรงใส่พลังของเราเนี่ยลงไปเพื่อเรียนรู้ฝึกฝนลองไปใช้จริงในชีวิตจริงของเราเท่าไหร่จุดนี้เป็นจุดสำคัญในระดับที่ต้องกาดอกจัน10ดอกเลยนะคะว่าคุณเข้าใจหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ชี้วัดว่าคุณจะได้แค่ความรู้กลับบ้านหรือคุณจะได้ทักษะกับ transformation กลับไปอ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณเข้าใจไหมว่าตัวเองจ่ายอะไรออกไปบ้างเงินเวลาพลังงานคุณจ่ายสิ่งเหล่านี้ออกไปเท่าไหร่เพื่อแลกกับการเรียนรู้และเติบโตของตัวเองแล้วก็เป็นจุดนี้อีกนั่นแหละที่ทำไมคนเรียนคอร์สเดียวกันครูคนเดียวกันราคาที่จ่ายก็เท่ากันทำไมเขาถึงได้ผลลัพธ์กลับบ้านไปไม่เท่ากัน ลองคิดภาพตามดูนะคะสมมุติว่าคุณ A และคุณ B มาลงเรียนคอร์สเดียวกันราคา 3,000 บาทสำหรับคุณ A แล้วเงิน 3,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะเพราะว่าก็หมุนเงินยากอยู่แต่เธอก็มองว่าฉันอยากทำสิ่งนี้ให้ได้จริงๆอ่ะลุยค่ะสู้ค่ะอยากทำให้ได้จริงๆจ้ะกับคุณ B ผู้ชิลมากนะคะปกติก็เงิน 3,000 บาทกินข้าว2วันก็หมดละมานั่งเรียนนี้ถ้า ได้อะไรกลับไปคบคิดต่อสักเรื่อง2เรื่องก็พอใจแล้วแหละสำหรับคอร์สราคาเท่านี้นะคะคุณจะเห็นว่าเงินที่จ่ายก็เท่ากันเวลาที่จ่ายไปก็เท่ากันก็คือเวลาที่มานั่งเรียนคอร์สเนี่ยก็เท่ากันแท้ๆแต่ความรู้สึกที่มีให้กับเงินที่จ่ายไปแตกต่างกันแรงที่ลงก็ต่างกันค่ะอย่างคุณ A เองเนี่ยบอกได้เลยว่าเธอจะต้องตั้งใจเรียนมากแน่ๆถ้ามีกันบ้านก็จะกลับบ้านไปทำกันบ้านด้วย และถ้าในชีวิตประจำวันของเธอเนี่ยมีโอกาสไหนที่สามารถทดลองใช้สิ่งที่เพิ่งเรียนมาได้เธอก็จะลองใช้เลยทันทีนั่นทำให้เธอยิ่งเพิ่มเวลาเพื่อการเรียนรู้เนี่ยมากขึ้นอีกไม่ใช่แค่ในห้องเรียนแล้วพอเธอใช้เวลากับมันมากขึ้นอีกก็แปลว่าเธอก็ลงแรงกับมันเพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นคอร์สเดียวกันครูคนเดียวกันเงินที่จ่ายก็เท่ากันแต่ว่าเวลากับพลังงาน ที่ใส่ลงไปเพื่อการเรียนรู้ครั้งนี้ของคุณ A และคุณ B ไม่เท่ากันผลลัพธ์ที่คุณ A และคุณ B จะได้กลับไปก็ไม่เท่ากันหรอกค่ะ3 สิ่งเนี้ยที่เราใช้จ่ายออกไปอ่ะมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากๆเลยค่ะมันขึ้นอยู่กับตัวแปรว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันของคุณตอนนี้เป็นยังไงคุณกำลังถูกบีบด้วยสถานการณ์บีบบังคับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าการจัดเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตคุณนะตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไง เพราะสิ่งที่แต่ละคนเผชิญณปัจจุบันมันไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้เส้นทางการเรียนรู้แล้วก็เติบโตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันไม่เคยเป็นเรื่องแค่ว่านี่คอร์สถูกนั่นคอร์สแพงนี่คอร์สฟรีมันขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์ณปัจจุบันในชีวิตคุณตอนเนี้ยมันเป็นยังไงคุณพร้อมลุยกับตัวเองแค่ไหนและคุณยินดีที่จะจ่ายเงินเวลาพลังงานเพื่อแลกกับการเรียนรู้และเติบโตครั้งนี้เท่าไหร่มันไม่เคยเป็นแค่เรื่องเงินอย่างเดียวเลยค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจ่ายอะไรออกไปเท่าไหร่คุณก็จะได้กลับมาเท่าที่คุณจ่ายไปนั่นแหละ นัดอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมาตั้งแต่อายุ11ค่ะสงสัยเรื่องไหนก็ไปหาหนังสือหัวข้อนั้นมาอ่านแล้วสงสัยอีกก็ไปหาหนังสือเล่มถัดไปมาอ่านต่ออีกทำอย่างนี้ตลอดมาในชีวิตไม่ว่ามีปัญหาอะไรหนังสือก็ตอบคำถามของเราได้ทั้งนั้นนัดก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องไปขอความช่วยเหลือคนอื่นเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเรียนรู้จากคนอื่นหนังสือตอบคำถามฉันได้ทั้งนั้นแหละมันก็เลยทำให้มีหนังสือที่บ้านเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้นึกเอะใจเลยว่ามันค่อยๆพอกพูนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพร้อมๆกับกองหนังสือในบ้านของเราที่มันค่อยๆท่วมมากขึ้นนะคะสิ่งนั้นก็คือความถือดีค่ะเป็นอีโก้ชนิดที่ว่าก็ฉันเป็นคนอ่านหนังสือฉันอ่านอะไรมาตั้งเยอะฉันรู้อะไรตั้งมากมายฉันมีปัญหาติดใจสงสัยตรงไหนหนังสือก็ตอบฉันได้ตลอดเวลาทั้งนั้นแหละ เราก็เป็นคนดื้อค่ะดื้อรั้นดึงดันที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้ได้ด้วยตัวเองคนเดียวผ่านการอ่านแล้วก็การหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตโอเคมันเป็นกระบวนการ DIY ชนิดหนึ่งอะนะและอะไรก็ตามที่เป็น DIY มันสนุกไงเราทำแบบนี้มาตั้งแต่มต้นแล้วมันก็ได้ผลดีมาโดยตลอดแต่คุณคิดดูสิคะว่าเอาวิธีคิดแบบเด็กมต้นมาใช้ในวันที่เราเป็นวัยทำงานแล้วอะ มาทำให้เราเสียโอกาสเสียเงินเสียเวลาว่ากันเป็น10 ปีที่หนักสุดคือเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพอารมณ์
สับสนเดินอยู่ในเขาวงกตยิ่งอ่านหนังสือมากเท่าไหร่ยิ่งหาข้อมูลอ่านประกอบมากเข้าได้เท่าไหร่เราก็ยิ่งสับสนหลงทางเดินวนอยู่ในที่เดิมติดอยู่ในกับความมืดแบบนั้นจนถึงวันที่เราประจักษ์กับตัวเองว่าความรู้มากมายที่เธอมีอยู่มันช่วยอะไรชีวิตเธอไม่ได้เลยจ้ะที่รัก พอมองย้อนกลับไปอ่ะเราก็จะเห็นเส้นทางตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามเยอะมากเธอได้พยายามอย่างเต็มที่เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งตัวคนเดียวจะสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วเรามองเห็นว่าเราอ่ะยังไม่รู้อะไรตรงไหนอีกบ้างแล้วพอเรามองเห็นความไม่รู้ของตัวเองได้แบบนั้นมันคือการยอมรับแบบยกธงขาวเลยไงว่าแบบโอเคค่ะเรายังมีความโง่เขลาอยู่อีกมาก แล้วพอเรายอมรับว่าตัวเองโง่ได้แล้วเราก็พร้อมแล้วไงที่จะเดินไปหาคนที่เขาเชี่ยวชาญกว่าคนที่เขามีปัญญามากกว่านั่นถึงทำให้นัทได้เข้าใจว่าการเรียนรู้คือถ่อมตนการเรียนรู้จากผู้อื่นได้คือการถ่อมตนนี่เองก็นั่นแหละค่ะคือคำตอบของนัทสำหรับคำถามที่ว่าเรียนคอร์สแพงๆไปทำไมในเมื่อหนังสืออ่านเองก็ได้ของฟรีก็มีเต็มอินเทอร์เน็ตมากมายไปหมดนะคะ ครั้งหน้าถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนรู้อะไรขึ้นมาแล้วก็ลองถามใจตัวเองดูดีอีกครั้งว่าคุณอยากได้อะไรกันแน่นะคะความรู้ทักษะ transformation เพราะสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายออกไปเพื่อแลกกับการเรียนรู้และเติบโตเหล่านั้นนะมันจ่ายไม่เท่ากันค่ะเงินเวลาพลังงานคุณพร้อมที่จะจ่ายสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่สิ่งที่คุณจ่ายออกไปคุณก็จะได้คืนกลับมาเท่านั้นล่ะค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ